ถ้าเพื่อนๆใช้ยางขอบ15เนี่ยเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยรถตัวเองเนี่ยเป็นรถอะไรผมว่ากลุ่ม Energy ตัวเนี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ใส่ยางขอบ15นะครับถ้าสมมติว่ายิ่งมาจับดูใกล้ๆเนี่ยจะรู้เลยว่า185/65เนี่ยมีความนุ่มมีความให้ตัวที่ดีมากกว่า195/55ตัวเนี้ยที่โครงยางจะแข็งกว่าสวัสดีครับวันนี้คิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับคิมมาไขข้อสงสัยให้เพื่อนๆนะครับว่ายางขอบ15เราควรใช้ยางอะไรกันดีต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่ายางขอบ15จริงๆเนี่ยมันมีหลายไซส์มากแล้วก็หลายประเภทรถมากๆไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะบรรทุกรถออฟโรดถ้าเพื่อนๆใช้ยางขอบ15เนี่ยเพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยรถตัวเองเนี่ยเป็นรถอะไรอย่างที่2ก็คือไซส์ยางจริงๆของเราเนี่ยเป็นไซส์อะไรซึ่งสามารถไปดูในคลิปก่อนๆได้ว่าวิธีการดูไซส์ยางของรถเราเนี่ยมันดูได้ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้คิมก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับยางขอบ15แต่ละกลุ่มประเภทมีรุ่นไหนน่าใช้บ้างและแต่ละไซส์เนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงของมันบ้างนะครับผมจริงๆเนี่ยยางขอบ15ยางรถเก๋งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสแตนดาร์ดนะเพราะว่าใส่พวก Vios City Jazz Mazda 2แล้วก็ Altis รุ่นเก่านะครับผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าขอบ15เนี่ยไซส์หลักๆเลยนะมันก็จะมีไซส์175/65 R15 กับ185/60 R15 175เนี่ยน้อยเพราะว่ามันติดรถ Honda City มาแต่ว่าเราจะมาพูดถึง185/60 R15 กันยางขอบ15สำหรับรถเก๋งถ้าให้คิมแยกองค์ประกอบเนี่ยมันจะมีอยู่3ประเภท1กลุ่มประหยัดน้ำมัน2กลุ่มยางสปอร์ต3กลุ่มยางนุ่มเงียบคิมจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับว่าจุดเด่นของแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างขอบ15ไซส์สแตนดาร์ดสุดๆเลยนะ185/60-15นะครับซึ่งมันจะใช้กับรถอย่าง Toyota Vios Honda City นะครับส่วนถ้า Mazda 2ก็จะเป็น185/55หรือว่า Attrage ก็จะเป็น185/55นะครับแต่ว่าผมมาพูดถึงตัวนี้ก่อนเป็นตัวที่ยอดนิยมที่สุดแล้วในบ้านเรากลุ่ม Energy ข้อสำคัญของมันคือเรื่องของประหยัดพลังงานนะครับยางประหยัดน้ำมันนะครับแน่นอนนะครับสิ่งสำคัญส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของแรงต้านทานการหมุนเพื่อนๆจริงๆสามารถที่จะมาดูตรงสติ๊กเกอร์นะครับว่าเฮ้ยการประหยัดน้ำมันมันอยู่ที่ตรงไหนถ้ายิ่งได้เกรด A เนี่ยแปลว่าแรงต้านทานการหมุนต่ำพูดง่ายๆก็คือยางมีความหนืดน้อยเวลาทดสอบเนี่ยประมาณว่ายางเส้น2เส้นนี้ถูกจิ้งไปด้วยแรงเท่าๆกันเนี่ยเส้นไหนสามารถที่จะไปได้ไกลกว่าเส้นที่มันไปได้ไกลกว่าเนี่ยมันหมายความว่ามีแรงต้านทานการหมุนที่ต่ำก็จะประหยัดน้ำมันมากกว่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Energy นะครับที่ค่อนข้างใช้กันเยอะสำหรับยางขอบ15นะครับแบรนด์หลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็ทำกันมา Bridgestone อย่างเงี้ย Bridgestone Ecopia EP 300อย่างมิชลินเนี่ยก็จะเป็นรุ่น XM2 Plus Energy ดันหลบเนี่ยก็เป็นรุ่น NSS EC 300 Yokohama ก็จะเป็น AE 51อย่าง Hankook ก็จะเป็นรุ่น Kinichi พวกนี้ก็จะเป็นยางกลุ่มประหยัดน้ำมันถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้งานในเมืองไม่เน้นสมรรถนะรวดเร็วปราดเปรียวผมว่ากลุ่ม Energy ตัวเนี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ใส่ยางขอบ15นะครับสำหรับยางสปอร์ตจุดสำคัญของมันก็คือเรื่องของความนิ่งในการขับขี่เวลาเข้าโค้งโยนตัวน้อยกว่าพวกยาง185/60-15นะครับอย่างตัวอย่างที่ผมเอามาก็คือ195/55 R15 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ป๊อปปูล่าเลยนะครับหรือว่าถ้ามีอีกตัวนึงก็เป็น195/50-15อันนั้นก็จะเป็นสายแต่งไปแล้วแต่ผมว่าถ้า195/55เนี่ยค่อนข้างสปอร์ตนิดนึงด้วยแล้วก็ใช้งานทั่วๆไปได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถดูใกล้ๆได้ครับว่าอย่างยาง195/55ตัวนี้ก็คือแก้มยางมันจะหนาน้อยกว่า185/60-15ตัวนี้ถ้าสมมติว่ายิ่งมาจับดูใกล้ๆเนี่ยจะรู้เลยว่า185/65เนี่ยมีความนุ่มมีความให้ตัวที่ดีมากกว่า195/55ตัวนี้ที่โครงยางจะแข็งกว่าความนิ่งของ195/55ในการขับขี่เนี่ยสำหรับคนที่ชอบสายซิ่งสายสปอร์ตนะก็จะเป็นไซส์นี้นะครับ195/55 R15 นะครับอย่างรุ่นป๊อปเนี่ยก็จะเป็น Michelin Pilot Sport 3แต่อันนี้เก่าแล้ว Bridgestone Adrenaline RE 004ตัวนี้ตัวท็อปเลย Goodyear ก็จะเป็น Goodyear Eagle F1 Sport Dunlop ก็จะเป็น Dunlop DZ 102 Yokohama ก็จะเป็น V701 D-Stone ก็จะเป็นรุ่น D-Stone R702 Maxxis ก็จะเป็น Maxxis iPro นะครับรุ่นที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างยอดนิยมนะครับตั้งแต่แบรนด์บนแบรนด์กลางแบรนด์ล่างนะครับราคาประหยัดพวกนี้ก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับโอเคก็จะเป็น2สเปคแล้วนะครับสำหรับยางขอบ15นะครับสเปคแรกของยางรถเก๋งคือประหยัดน้ำมันสเปคที่2ก็คือยางสปอร์ตสเปคที่3นะครับมาดูได้เลยมันเป็นสเปคยางนุ่มเงียบแต่ว่าข้อหนึ่งที่ต้องจำกัดก็คือมันเป็นการอัพไซส์เพราะว่าพอเราจะเป็นยางนุ่มเงียบมันเป็นสเปคที่พรีเมียมขึ้นมากลุ่มประหยัดน้ำมันกลุ่มสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นแบบเปรียบเทียบกันมาอยู่ตรงนี้ถ้ากลุ่มแบบพรีเมียมนุ่มเงียบมันก็จะขึ้นใหม่นิดนึงแต่ว่าไซส์ยางมันจะถูกจำกัดเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเขาต้องการสเปครถที่มันดีขึ้นมาทำให้เราต้องอัพไซส์ยางเพิ่ม
พิ่มขึ้นมานะครับถามว่ามียี่ห้อไหนที่แบบไม่ต้องอัพไหมอย่างโยโกฮาม่า V552 ตัวเนี้ยก็มีแต่ว่าถ้าอย่างมิชลินบีสโตนพวกเนี้ยมันก็ต้องอัพไซส์ขึ้นมาเพราะว่าอย่างมิชลินตัวเนี้ยเริ่มต้นที่195/60R15เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ใส่ยาง Vios 185/65เนี่ยต้องอัพมาเป็น195/65คุณได้ความนิ่มนุ่มนวลแน่นอนแต่ว่าคุณอาจจะมีความหนืดที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจุดเด่นของมันแน่นอนแหละสมรรถนะดีกว่าพวกยางประหยัดน้ำมันยางสปอร์ตสเปคดีขึ้นมากนะครับในเรื่องของสมรรถนะเมื่อเทียบกับตัวประหยัดน้ำมันนะครับแต่ว่ากลุ่มยางสปอร์ตก็อาจจะไล่ๆกันแต่ข้อดีของมันคือเรื่องของความพรีเมียมนุ่มเงียบขับสบายมากกว่านะครับยี่ห้อที่ค่อนข้างนิยมนะอย่างมิชลิน Primacy 4 Bridgestone Turanza T005A Yokohama V552 Goodyear Magart แล้วก็จะมีดัลลอดก็จะเป็น LM705 นะครับ Maxxis MAP5 ก็อยู่ในราคาประหยัดไม่นุ่มมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับยางกระบะนะครับแน่นอนมันจะมี2กลุ่มประเภทนะครับก็คือใช้งานทั่วไปกลุ่มที่2คือใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับยางกระบะที่ใช้งานทั่วไปจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มียาง HT นะที่แบบว่าใช้งานนุ่มเงียบเหมือนกันแต่ว่ามีไม่ค่อยเยอะมากแล้วก็มีไซส์จำกัดอย่าง205/70.5ซึ่งยาง205/70.5ถ้าอย่างยางแบบนุ่มเงียบเนี่ยเท่าที่ผมรู้นะก็จะมี Michelin Primacy SUV Yokohama T058 Goodyear Magart นะครับ3รุ่นเนี้ยที่จะเป็นสำหรับรถกระบะทั่วๆไปไม่ได้ใช้งานบรรทุกนะครับCR-V รุ่นเก่าก็ยังใช้เบอร์นี้อยู่เชิงพาณิชย์เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันครับไซส์สแตนดาร์ดเลยก็จะเป็นเบอร์นี้แหละครับ215/70.5ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีตั้งแต่195/R15ที่เบอร์ติดรถ205/70.5 215/70.5นะครับตัวสแตนดาร์ดจริงๆอ่ะที่คนใช้เยอะๆก็เป็น215/70.5รุ่นนี้แน่นอนครับว่าสิ่งสำคัญของมันคือเรื่องของการรับน้ำหนักถ้าเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนี่ดัชนีรับน้ำหนักเนี่ยมันจะมี2ตัวไม่เหมือนพวกรถเก๋งรถ SUV ทั่วๆไปไอ้2ตัวตรงนี้เนี่ยมันคือดัชนีรับน้ำหนักล้อเดี่ยวและล้อคู่นะครับตัวแรกเนี่ยคือล้อเดี่ยว109ส่วนตัวที่2คือ107คือล้อคู่มันต้องน้อยกว่าเพราะว่าดัชนีน้ำหนักเวลายางมันแบนใช่ไหมโอกาสที่แก้มยางติดกันเนี่ยมันก็มีหรือว่ากันค่าเออร์เรอร์ในการรับน้ำหนักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ใช้รถกระบะเชิงพาณิชย์เนี่ยดูตัวหน้าก็ได้เพราะว่าของเราไงก็เป็นล้อเดี่ยวอยู่แล้วเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ยางขอบ15สำหรับเชิงพาณิชย์ใช้กันนะครับก็ตัวหลักๆนะอย่าง Michelin Argentix 3 Bridgestone Duravit R611 Goodyear Cargo Max Dunlop LT37 Maxxis MA579 ที่เป็นราคายางประหยัด Bridgestone T88 ตัวนี้ก็โอเคแล้วเพื่อนๆที่ใช้เชิงพาณิชย์โอเวอร์โหลดกว่าเนี่ยขอบ15มีเหมือนกันนะครับพวก225/755ก็สามารถบรรทุกได้เพิ่มมากขึ้น3ตันก็ได้อยู่นะโครงยางแข็งแรงมากแล้วก็รับแรงดันลมได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะใช้บรรทุกแบบหนักมากๆเนี่ยก็จะอัพไซด์เป็น225/755เลยนะครับอย่าง Michelin XCD2 หรือว่า Bridgestone R624 Heavy Duty นะครับผมด้านหลบ V1 อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเครถ SUV ไซส์นี้เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วขอบ15นะครับรถคอมแพคก็ไม่มีแล้วก็จะเป็นกลุ่มรถเก๋งแล้วก็รถกระบะส่วนต่อไปจะเป็นกลุ่มรถออฟโรดนะครับยาง AT เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นยางนิ้วกันนะครับสำหรับไซส์ขอบ15ก็อย่างเป็น30/9.5R15 หรือ 31/10.5R15 นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกยาง AT MT ก็ไม่ค่อยนิยมมากเนาะอย่าง AT แน่นอนแหละก็คือบนถนนหลักอยู่ 70% แล้วก็นอกถนนอยู่ 30% นะครับส่วน MT เนี่ยก็คือวิ่งนอกถนน 70% วิ่งถนนหลักแค่ 30% นะครับเรามาพูดถึง AT กันก่อนนะครับ AT ตัวหลักๆเด่นๆนะยางนิ้วอย่าง BF Goodrich KO2 เนาะ Dunlop AT5 แล้วก็ Goodyear Silentpack Maxxis AT700 แล้วก็ Bridgestone AT411 ส่วน MT เนี่ยก็จะเป็นดอกยางที่มันแบบเหมือนเป็นลายตะขาบเลยก็ไม่ค่อยได้ใช้กันส่วนใหญ่ทุกแบรนด์มันก็จะขึ้นว่า MT3 MT764 ก็จะเป็นยางสำหรับลุยมากๆนะครับยางกลุ่มนี้คนใช้อาจจะน้อยเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับผมสรุปนะครับผมยางขอบ15สำหรับรถเก๋งเนี่ยไซส์หลักๆ185/645สำหรับยางกลุ่มใช้งานทั่วไปประหยัดน้ำมันยางสปอร์ตเนี่ยขอบ15ก็195/515แน่นอนส่วนยางนุ่มเงียบพรีเมียมเนี่ยไซส์หลักๆ195/645ต้องมีส่วนยางกระบะยางเชิงบรรทุกเนี่ยก็เป็น205/70.5กับ215/70.5นะครับแล้วก็ยางออฟโรดก็จะเป็นยางนิ้วนะครับอย่าง30.5/9.5R15กับ31/10.5R15นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับยางขอบ15นะครับเพื่อนๆน่าจะแบบเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยยางรถขอบ15ที่เราใช้เนี่ยเราควรใช้ยางประเภทไหนดีนะครับก็หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลดีๆที่สำหรับให้เพื่อนเนี่ยได้เลือกยางได้ถูกต้องแล้วก็ถูกประเภทการใช้งานของเพื่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องไทยบิดของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ